Luda. Listen, death by lyrical injection. I kill you rappers. A lot of green with a yellow complexion. Women call me the Green Bay Packer. I pack the zeros, meaning mucho dinero. So paid rappers is waiting on trades and they all get nicked like Mella. Hello, Luda. Tell these other boys double up. Cause I got some work all on my waist, but I call it a tummy tuck. My every record's jumping or playing double dutch. I shit on rappers, every verse just got the bubble good. Dizer o que penso dessa vida, preciso de mais desabafar. Segura! Eu já falei que tenho algo a dizer e disse que falador passa mal e você me disse que cada um vai colher o que plantou, porque raiz sem alma, como o Flip falou, é triste. A minha busca é na batida perfeita, sei que nem tudo tá certo, mas com calma se ajeita. พิธีกรสำรองนะครับที่ตัวหลักเขาภารกิจครับก็ตอนนี้เวลาประมาณ11:15อยู่กับเราที่ตีนะครับถ้าเราหันไปมองไปข้างบนเราก็จะไม่เห็นอะไรต้องถอยออกมาก่อนเราเห็นแล้วฮะโอ้โหกล้องครับกล้องข้างบนเลยครับปิดตรงนั้นครับถ้ามองกันดีๆเขากำลังเช็ดกระจกกันอยู่ด้วยเพราะเขาปิดวันนี้อดขึ้นใช่ครับฉลาดมากทุกคนPreciso de mais desabafar. Deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar. Ok, então vamos lá, gente. Tu quer a paz? Eu quero também. Mas o Estado não tem direito de matar ninguém, aqui não tem pena de morte, mas segue o pensamento. O desejo de matar de um capitão Nascimento que, sem treinamento, se mostra incompetente. O cidadão, por outro lado, se diz impotente, mas a impotência não é uma escolha também. ร้านอาหารนะครับเราทานของหวานกันนี่นะอาหารทำของหวานประจำมาเลยนะครับดูไปอาจจะเหมือนเฉาก๊วยมีข้าวโพดแล้วก็เมื่อกี้มีลูกเกดนะครับอร่อยครับรสชาติเหมือนอะไรครับเป็นน้ำตีนะครับน้ำแข็งใสซาสีนะครับอยากให้ลองนะฮะจะเหมือนเราชอบอยู่ในกะทิที่ประเทศไทยเนี่ยใส่ถั่วแดงด้วยให้เป็นเขาจะใส่ถั่วแดงคนรสชาติดิชาติเดิมญี่ปุ่นรับปริญญารับราชบัณฑิตไปในญี่ปุ่นไปเดี๋ยวก่อนนะครับคือซาสีอันเก่าแม้ติดอยู่ในช่องนี้ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็กลับมาเจอกันใหม่ป่วยเล็กฝาที่ก่อนที่ผมครับแล้วก็ก่อนที่ก่อนอาจจะเป็นเบื้องหลังที่มองไม่เห็นมานานจะไปดูกันครับว่า KL Tower นั้นเป็นเหมือนหอบรรหารของเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไป KL Tower นะครับแล้วเจอกัน Preciso de mais desabafar. นี่เรานั่งเป็นอะไรมากก็ตอนนี้กำลังโค้งซ้ายนะครับด้วยความเร็วประมาณวัดแรงกิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดแรงจีด้วยวัดแรงจีด้วยลมยางด้านซ้ายอ่อนประมาณ1 กิโลเมตรไม่แคมรี่ใหม่นี่หว่านี่คือแคมรี่ที่กูจะต้องใช้ใหม่ใครได้ยินก็ทำที่ประเทศไทยเพราะว่าชีวิตสีเป็นฝ่ายเชื่อมเฮ้ยถ้าตัวถังปีนี้เฮ้ยแคมรี่นี่เราพิถีพิถันไว้แต่ที่วุฒินี่คุณจะบอกว่าคุณมาตรฐานเท่ากันแต่ละคนใช่ไหมชีวิตนี่สุดยอด Quanto mais fé, mais religião, a mão que mata, reza ou mata em vão, hein? E contam coisas como se fossem corpos ou realmente são corpos, todas aquelas coisas. Deixa pra lá. Besteira, nego vai se matando, então. ตอนนี้เรามีพิธีกรสาวเพิ่ม1 คนนะครับเปิดหน้าเขาทักทายกล้องเลยนะครับมันเป็น information ครับใช้สำหรับภาษาไทย
eu quero também. Mas o Estado não tem direito de matar ninguém, aqui não tem pena de morte, mas segue o pensamento. O desejo de matar de um capitão Nascimento que, sem treinamento, se mostra incompetente. O cidadão, por outro lado, se diz impotente, mas a impotência não é uma escolha ตอน também นี้เรา de ก็ assumir a ฝนตกแล้วครับด้านนอก própria มองแล้วไม่เห็นเลยไม่ใช่แอลเวลาแค่จะมีเดี๋ยวเราทำแล้วก็ความเร็วสูงนะครับ demais. O que vale é que você tem e não o que você faz. Celebridade é artista, artista que não faz arte. Lava a mão como Pilates achando que já fez sua parte. Deixa pra lá, eu continuo viajando. ซึ่งสุดท้ายเที่ยวมาเลยนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะกลับโรงแรมแล้วเมื่อกี้เพิ่งไปแอลทาวเวอร์มาซื้อของฝากกันร้อยนะครับให้เล่นไปอีกลุกเดี๋ยวนะทำไมลุกซื้อ2 ถุงวะสงสัยวะได้2 ถุงไงให้เธอนะมันแต่รถไฟผ่านมาทีไรคือในรถไฟยังมีการเดินทางรถไฟตลอดเวลาดูดีครับมันจะมีแต่ขยะลอยมาผมสังเกตว่าที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยมันก็จะมีแต่ขยะดิสเครดิตประเทศเขาอีกแล้ว Deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar. Deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar. ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วครับเพิ่งออกจากโรงแรมตอนนี้ก็เวลาจะ6 โมงแล้วถือว่าทำเวลาได้ดีอยู่เรากำลังจะกลับแล้วนะครับลาก่อนมาเลเซีย มาเลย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 ฉันอยากหาเธอที่มาเลเซียมาเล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 ยซื้อตั๋วบินไปกัวลาลัมเปอร์ฉันเจอเธอที่รถไฟฟ้าอโศกหน้าเธอมวยแต่มาจากมาเลยเธอถามฉันว่าช้อปปิ้งที่ไหนฉันบอกสยามแต่จะไปยังไงขึ้นรถไฟฟ้าเขาว่าสะดวกรถไม่มีปลวกอย่าไปขึ้นเลยแต่ก่อนเธอหายเธอหันมาเอ่ยขอเบอร์ทิ้งไว้กันหลงได้ไหมมาเลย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 ฉันอยากหาเธอที่มาเลเซียคืนนั้นตกลงฉันพาเธอเที่ยวพากินก๋วยเตี๋ยวข้างทางพระราม4พาไปเข้าสารรถฟังเพลงสุขีควักตังค์ซื้อกล้วยให้ช้างอิ่มเพลจะผัดไทยประตูผีสวนลุมหรือวัดพระแก้วสีลมพัดพงจะตุกจัก ครับผมตอนนี้ก็มาถึง KL แล้วเราก็จะไปสนามบิน LCCT โดยขึ้นรถบัสไปทางนู้นคืนนั้นจบลงความรักบังเกิด เดี๋ยวกูจะซื้อน้ำสั่งยังไงถ่ายลงมารับรองฟองก้อนเอาเส้นเดียวเอาน้ำมันกดสินะ ไปกัวลาลัมเปอร์โมเดลดิวอุ่นจึ๊ดเลย เราบอกรักกันแสงจันทร์สาดส่องมีพยานเต็มฟ้าคือดาวนั่นแหละอยู่โรงแรมริมน้ำช่างโรแมนติกแล้วก็ถึงวันที่เธอต้องจากไปเธอกลับไปแล้วไปมาเลเซียไปรักกับเสียคนเก่าคนเดิมไม่รับมือถือฉันโทรไปจิกเธอบอกเธอลืมอดีตไปแล้วตอนนี้เธอสร้างตัวอยู่กับคนมาเลยเฮ้
อทิ้งฉันให้ว้าเวมาเลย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 ซื้อตัวบิน ก็ ไป ตอนนี้เราก็มาถึงตัวLCCP Terminal ไม่ได้นะแอบเรืองมองด้วยผมเห็นด้วยหางตากล้องก็สนใจ เราบอกรักกันแสงจันทร์สาดส่องมีพยานเต็มฟ้าคือดาวมันแหละอยู่โรงแรมริมน้ำช่างโรแมนติก ดีถามมาKA เอ้ยKK มันต่างกันคือไง อันที่4เว้ย FD อ่ะมันเป็นแอร์ไทยน่ารักมากเขาบอกแอร์ไทยน่ารักอัพด้วยนะไอที่ป่วยบอกเมื่อกี้แอร์ไทยน่ารักมาก ไม่ใช่โชว์คนไทยครับ ชื่นชอบ ชื่นชม เนี่ยครับตามที่ได้ยินก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องแล้วเราจะกลับประเทศไทยแล้วก็ไม่ได้ไปเลยเจอกันที่ไทยแลนด์ฉันไม่มาแล้วมาเลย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 ไม่เอาอีกแล้วสาวมาเลย ก็ทริปนี้ครับก็อย่างนี้ มาเลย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 ฉันไม่ไปแล้วไม่ไปมาเลเซีย เมมมันเยอะดีจริงเลยนะเมมแบตเลยเบอร์